ดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดำน้ำกันที่จังหวัดชุมพรนะครับได้ไซต์ของเราวันนี้จะมีเกาะง่ามเล็กง่ามใหญ่นะฮะแล้วก็ตามด้วยหินแพแล้วก็ยังไปที่เรือป่าอีกนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะฮะเราจะดำกัน3 ไดฟ์นะครับไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าการดำน้ำครั้งนี้จะสนุกขนาดไหนนะฮะจะไปดูกันเลยครับ
Bye.